สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะวันนี้เราก็มีเรื่องราวดีๆมานำเสนอกันอีกแล้วเชื่อว่าหลายๆคนต่างก็ต้องตามหาใครสักคนที่จะมาเป็นคู่แท้และพร้อมที่จะแก่ไปพร้อมๆกันแต่บางครั้งมันก็หายากเสียเหลือเกินหรือบางทีเราเจอแล้วแต่เราไม่รู้จักรักษาเขาเอาไว้คลิปวิดีโอนี้เราจะมานำเสนอ8สัญญาณคู่แท้ที่เจอแล้วต้องรักษาเขาไว้ให้ดีๆเลยนะคะจะมีอะไรกันบ้างเราลองมาฟังพร้อมกันเลยค่ะ 1. รู้สึกไว้ใจซึ่งกันและกัน มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะที่ใครสักคนจะเข้ามาทำให้เรารู้สึกว่าเราสามารถที่จะไว้ใจเขาได้เพราะอย่างน้อยคบกันไปก็มีความสุขไม่ต้องมาคอยระแวงอะไรให้ปวดหัว 2. มองเห็นอนาคตร่วมกันบางครั้งการที่เราคบกับใครสักคนแล้วมองไม่เห็นอนาคตเลยเนี่ยมันก็ยากนะคะที่จะกล้าฝากชีวิตไว้กับเขาแต่ถ้าเกิดเราคบกับใครแล้วเราสบายใจมองเห็นอนาคตข้างหน้าอย่างสดใสเราก็จะสบายใจพร้อมที่จะฝากชีวิตไว้กับเขาอย่างแน่นอนค่ะ 3. รู้สึกขอบคุณเขาอยู่เสมอคุณจะมีความรู้สึกว่าขอบคุณที่เขาได้เข้ามาเติมเต็มส่วนหนึ่งที่หายไปในชีวิตรักของคุณนั่นก็เพราะว่าเขาช่างดีกับคุณเสียเหลือเกิน 4. มีพื้นที่ส่วนตัวของกันและกัน คนเรานั้นจะคบกันทั้งทีมันก็ต้องมีความเคารพในพื้นที่ส่วนตัวของกันและกันด้วย เพราะบางครั้งเราก็ต้องการที่จะใช้พื้นที่ส่วนตัวนั้นๆ โดยที่เราไม่ต้องการให้ใครเข้ามายุ่งนั่นเอง 5. อยู่ด้วยกันแล้วรู้สึกว่าชีวิตของคุณดีขึ้น อะไรจะสุขใจไปกว่าการได้อยู่กับใครสักคนแล้วเรารู้สึกแบบนี้ใช่ไหมล่ะคะ เพราะคงไม่มีใครอยากที่จะอยู่กับคนที่คอยแต่จะทำให้ชีวิตเรานั้นแย่ลงหรอกถูกไหมคะ 6. ไม่รู้สึกว่าอยากคบใครอีกนอกจากเขา ไม่ว่าจะมีใครเข้ามาจีบหรือหว่านเสน่ห์ใส่คุณ คุณก็จะรู้สึกว่าคุณไม่อยากที่จะยุ่งกับใครอีกแล้วนอกจากคนคนนี้ นั่นแหละค่ะ เขาคือคนเลือกที่จะรักและสนใจเขาเพียงคนเดียว 7. เขามักจะอยู่ในเวลาที่คุณต้องการเขาอยู่เสมอ ถึงแม้ว่าในยามที่เราทุกข์อ่อนแอหรือพบเจอกับปัญหา ก็จะมีเขาคอยอยู่ข้างๆคุณเสมอและพร้อมที่จะให้กำลังใจคุณอยู่เสมอ 8. รู้สึกเป็นตัวของตัวเอง การที่ได้อยู่กับคนที่รักแล้วรู้สึกได้ว่าได้เป็นตัวของตัวเองนั้นมันมีความสุขมากๆเลยค่ะ ตรงที่ว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องแกล้งฝืนทำอะไรที่ไม่ใช่ตัวของเราเอง และนี่ก็คือสัญญาณของคู่แท้ที่เมื่อคุณเจอแล้วอย่าปล่อยให้เขาหลุดมือไปเด็ดขาดนะคะไม่อย่างนั้นคุณจะต้องเสียใจไปตลอดชีวิตแน่ๆเลยถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ยุ้ยทำคลิปอื่นๆมาฝากเพื่อนๆอีกเรื่อยๆนะคะ